หลังจากที่ได้มีพิธีชาปนกิจคุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์มารดาของนักแสดงชื่อดังบอยปกรณ์หน่องธนาพัฒน์ฉัตรบริรักษ์และน้องวันใหม่ซึ่งได้จากไปอย่างสงบในวัย 68 ปี หลังจากต่อสู้กับอาการป่วยโรคมะเร็งมานานกว่า 6 ปีล่าสุดทางครอบครัวฉัตรบริรักษ์ได้นำอัฐิของคุณแม่งามทิพย์ไปลอยอังคารที่ทะเลพัทยาซึ่งเป็นที่เดียวกับป๊าป๊าโดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า